งั้นจำได้ไหมเคยพูดว่าแล้วไอ้แก่นมากฉกไว้ร้านแก่น มึงจำได้ หิ ปะ วค่ะหิว ไม่มึงจำได้มันมีตัวนึงที่อยู่ตลาดแล้วสะกิดเราอ่ะไม่มีไม่กิน ไอ้คุณเซเว่นคุณ เอ เซเว่ อน คุณเซเว่น ตลกแดก คุณสะกิดอยากกินสะกิดอยากกินอุ้ยจ้องตาแบบช่องกู กินอะไรลูก อยากเอาอะไรลูกพิซซ่าไหม กินอะไรไหม ไก่ทอดไหม เพดิกี้ไหม ไก่ย่างไหม ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือเร็วมึงมันจ้องตากูแบบน่าดูอ่ะกูมองตาแล้วมันเศร้าอ่ะมันเศร้าอ่ะ ค่ะเป็นไง จำได้ ใครเล่น เนี่ย กับหนูเหรอ